สวัสดีทุกท่านนะครับก็ได้เวลากลับเข้าสู่โปรเจกต์เมืองกรีนโฮปกันอีกเช่นเคยนะครับในวิดีโอเมื่อคราวก่อนเนี่ยผมได้ทำในส่วนที่เป็นย่านชานเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของเมืองแล้วก็จุดวนของตัวระบบรถรางไปนะแล้วเมื่อไม่นานเนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับการปรับภาพในเกมให้ดูสมจริงไว้เผื่อใครที่อยากได้ภาพแบบผมเพราะมีคนถามมาหลายคลิปแล้วนะก็ตามไปดูกันได้เลยนะครับกลับมาในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสร้างสเตเดียมแห่งใหม่ของเมืองนะครับโดยบิลส่วนนี้เนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือคือจะห่างจากตัวดาวเทาไม่มากเท่าไหร่คือจะเป็นตรงส่วนที่เคยทำที่เป็นในเขตที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้กับสะพานที่ทำใน EP 13นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากผมก็อาจจะไม่ได้พูดอธิบายยาวเหมือนในคลิปวิดีโอก่อนๆนะบางอย่างอาจจะมีทำแบบบิลเป็นช่วงๆสลับกับอธิบายแบบสั้นๆแทนนะครับเพราะขั้นตอนการทำนั้นอาจจะคล้ายๆกับวิดีโอที่เคยทำผ่านๆมาเลยตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าก่อนอื่นผมก็จะมาเคลียร์พื้นที่กันก่อนแต่เดิมแล้วเนี่ยตรงพื้นที่ตรงส่วนนี้เคยได้มีการวางผังถนนไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วแต่อย่างที่ผมเคยได้บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันยังไม่ไฟนอลและอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดอย่างใน EP นี้เนี่ยผมก็จะมีการรื้อและวางผังถนนในส่วนนี้กันใหม่เลยเพื่อให้มันมีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับแต่ก่อนจะวางผังผมก็จะมาเริ่มการปรับพื้นที่กันก่อนนะคือจะปรับทั้งสองฝั่งเลยโดยจะขยายแม่น้ำให้มันกว้างกว่าเดิมเพื่อไม่ให้มันดูแคบเกินไปและค่อยมาปรับพื้นที่ในส่วนที่เป็นบนดินต่อที่จะแบบค่อยๆไล่ระดับลงมานะเอาไว้วางผังในขั้นตอนถัดไปนะครับตัวถนนที่ใช้ในการวางผังถนนเนี่ยก็จะเป็นเซตแบบสไตล์แบบอเมริกันที่จะเป็นแอสเซทของ Hockenheim นะครับแล้วก็จะมีการปรับพื้นที่อีกเล็กน้อยโดยจะใช้มอด Extra Landscaping Tools เวอร์ชันที่เป็นแบบตัวฟิกซ์แล้วนะพร้อมกับการปรับระดับถนนให้สอดคล้องกับพื้นที่โดยจะใช้มอด Network Multitool นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการร่างไว้เผื่อทำใน EP ตอนหลังนะแต่ในตอนนี้จะทำแค่ส่วนที่เป็นสนามกันก่อนนะก่อนจะเริ่มสร้างสนามเนี่ยก็จะมาทำในส่วนของสถานีรถไฟฟ้ากันนะครับส่วนนี้เนี่ยผมเคยวางสถานีรถไฟฟ้าไปเมื่อช่วงแรกๆแล้วนะลักษณะสถานีนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเก่าๆเลยเพราะตอนแรกเคยหาสถานีที่เข้ากันกับพื้นที่นี้แต่หายากหน่อยคือจะเจอแต่แบบที่ไม่คล่อมถนนผมมองว่าถ้าจะเอาแบบนี้มาเนี่ยกลัวมันจะมีปัญหาตัวผาทางเดินที่จะขึ้นบนสถานีนะเพราะเวลาวางถนนที่อยู่ใต้สถานีที่มีผาทางเดินที่อยู่ระดับต่ำลงมาใกล้กับถนนเนี่ยมันจะถูกดันลงมาด้วยนะครับตัวผาที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ invisible นะคือผาพวกนี้เนี่ยส่วนมากมักจะใช้ในการทำ asset ซะมากกว่านะครับผมก็เลยเลี่ยงปัญหานี้ออกไปโดยการเลือกใช้ asset ที่มีถนนติดมาแทนนะครับส่วนพื้นที่รอบๆเนี่ยก็จะมีทำส่วนเล็กๆที่อยู่รอบๆสถานีนี้แล้วก็จะมีทำเป็นลานจอดรถโดยใช้ asset collection ของ Hockenheim เหมือนเช่นเคยนะครับตรงจุดนี้เองจะเป็นจุดสิ้นสุดของระบบรถไฟแบบเมโทรนะครับแล้วในส่วนนี้ก็จะมีส่วนเล็กๆอยู่ข้างๆด้วยบวกกับลานโล่งๆอยู่ใต้ทางรถไฟนี้ด้วยนะครับโดยจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับส่วนที่เป็นสเตเดียมที่ผมกำลังจะทำในส่วนถัดไปนะครับระหว่างนี้ก็จะมีทำพวกร้านค้าอยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถที่ติดกับสถานีนะโดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นต่างระดับหน่อยๆแล้วก็จะมีการตกแต่งพื้นที่แต่ไม่มากนะก็จะใช้แอสเซทถนนที่เป็นลานจอดรถของ Bad Idea และดัดแปลงเพิ่มเติมโดยใช้โหนดคอนโทรลเลอร์กับ Intersection Marking Tool นะครับหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้ทุกท่านดู Time Lapse ในการสร้างส่วนนี้แล้วก็มาเจอกันในส่วนถัดไปกันต่อนะครับ ค
ต่อไปก็จะเป็นพาร์ทที่จะเป็นการสร้างสเตเดียมกันนะครับส่วนนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากสนามของเมืองทั้ง2เมืองใน US นะคือจะมีทั้งเมืองมินนีแอโพลิสและพิตต์สเบิร์กเอามายำรวมกันนะก็ในระหว่างนี้อาจจะมีการรื้อถนนบางส่วนออกไปเพื่อทำการสร้างสนามนี้นะครับสำหรับตัวแอสเซทที่จะใช้เป็นอาคารหลักจะเป็น US Bank Stadium ของ Luminu อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรียกถูกหรือผิดนะผังของตัวสเตเดียมแบบสมบูรณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะตามภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับแต่เดิมแรกๆตัวสเตเดียมหลักนั้นจะมีแผนเลือกตัวสเตเดียมอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นแบบสไตล์ที่จะไม่ได้เป็นแบบโมเดิร์นนะตอนแรกเคยลองวางนะแต่มันก็เกิดปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรสุดท้ายก็ได้เป็นแบบที่เห็นนี้เลยนะครับส่วนของตัวอาคารหลักเนี่ยผมจะมีการทำทางเข้าไว้อยู่หลายจุดนะอย่างจุดประตูหลักของตัวสนามเนี่ยจะมีอยู่4จุดใหญ่ๆเลยคือจะแบ่งเป็นระดับดิน2จุดแล้วก็ชั้นลอยอีก2จุดมีลานด้านหน้าของตัวสนามทั้งฝั่งแม่น้ำแล้วก็ฝั่งถนนใหญ่ด้วยพร้อมกับมีการทำทางเดินไว้รอบๆด้วยให้มันมีการเชื่อมต่อเข้าหากันเพื่อให้พื้นที่เนี่ยมันดูมีความต่อเนื่องนะครับก่อนจะวางทางเดินเนี่ยผมก็จะมาทำลานจอดรถเป็นอันดับแรกกันก่อนนะครับแล้วค่อยวางผาดซ้อนไปอีกทีในขั้นตอนถัดไปนะครับตัวผาดทางเดินที่ใช้จะมาจาก DLC Plaza and Promenade นะครับคือจะมีปรับพวกโหนดแล้วก็ขนาดของเซกเมนต์ตามจุดต่างๆด้วยให้มันมีความเหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับอย่างเส้นทางลงเนี่ยจะลดลงมาประมาณหนึ่งนะเพื่อให้มันฟิตกับตัวผังตัวสนามเนี่ยแหละสำหรับลานจอดรถของตัวสเตเดียมนั้นก็จะมีทั้งแบบเป็นลานจอดรถที่เป็นส่วนหนึ่งของอาคารหลักแบบลานเปิดด้านนอกตัวอาคารแล้วก็แบบที่เป็นอาคารจอดรถแยกออกจากตัวอาคารหลักที่จะอยู่ริมแม่น้ำนะครับระหว่างนี้ก็จะเป็นtime lapseในส่วนของลานรอบๆของสนามนะแล้วก็กลับมากันต่อในส่วนของพื้นที่ที่ติดแม่น้ำนะครับ
กลับมาในส่วนต่อไปกันเลยก็จะเป็นการทำพื้นที่ส่วนที่เป็นริมแม่น้ำนะครับจะมีการทำทางเดินไปตลอดแนวแม่น้ำเลยแล้วก็จะมีการเชื่อมไปกับพื้นที่ส่วนอื่นๆด้วยตรงนี้จะรวมไปถึงสวนสาธารณะริมน้ำที่ผมเคยทำใน EP ก่อนๆด้วยนะตัว Asset ที่ใช้จะมีทั้ง2 DLC นะครับคือจะเป็น Plaza and Promenade แล้วก็อีกอันคือจะเป็น Content Creator Pack ชื่อว่า Bridges and Piers ที่สร้างโดย Amesto นะครับหลังจากนี้ผมก็จะตกแต่งและทำส่วนที่เหลือของพื้นที่นี้นะแล้วก็จะมีย้อนกลับไปเพิ่มลานจอดรถตรงชั้นล่างของสนามบวกกับทางเข้าที่เป็นผาดทางเดินที่อยู่ชั้นบนต่อนะระหว่างนี้ก็จะเป็นทำแบบเดี๋ยวกลับมาใหม่ในส่วนถัดไปนะครับ มาที่ในส่วนนี้คือจะเป็นส่วนที่เป็นตัวสะพานนะครับในจุดนี้เองผมก็จะมีการทำจุดขึ้นลงของทางคนเดินที่เป็นของสะพานที่ผมเคยทำติดค้างไว้ใน EP 13 นะครับในการสร้างนั้นก็จะค่อยๆไล่ระดับลงมาจะทำในลักษณะวนลงมาจนถึงทางแยกที่จะมีทางเดินไป2 ฝั่งเลยแล้วก็ลงมาถึงระดับดินนะครับส่วนพื้นที่ข้างๆใกล้กันก็จะมีพร้อมกับอาคารสำนักงานที่อยู่ระหว่างสเตเดียมและตัวสะพานบวกกับลานจอดรถในพื้นที่นี้ด้วยนะพอดีอยากยัดให้มันดูเต็มๆและไม่โล่งจนเกินไปนะครับตัวแอสเซททางเดินที่จะใช้ก็จะเป็นของคัสและมีการใส่หลังคาให้กับตัวทางเดินด้วยนะโดยจะใช้มอด Adaptive Network นะครับแล้วก็มีใส่พวกเสาสำหรับสะพานแบบแมนนวลนะครับถ้าใส่แบบดั้งเดิมแบบตัวเกมให้มามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันดูไม่ค่อยสมส่วนหลังจากนี้ก็จะตกแต่งพื้นที่ในส่วนลานจอดรถแล้วก็ส่วนอื่นๆไปเรื่อยๆนะก็จะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนหรือลูกเล่นที่มันดูมากเกินไปนะครับ กลับมาที่พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันอันนี้ก็จะเป็น warehouse โกดังขนาดเล็กๆพร้อมกับมีจุดขึ้นลงทางเดินด้วยเช่นกันนะครับลักษณะการสร้างก็จะคล้ายๆก่อนหน้านี้เลยนะครับข้อสังเกตพื้นที่ที่ทำเนี่ยมันจะดูอึดอัดนิดนึงนะแต่ก็อยู่ในระดับที่ผมยังยอมรับได้นะคือจะไม่เป๊ะหรือสมจริงอะไรนะครับหลังจากนี้ผมก็จะปล่อยทำแบบในการสร้างในส่วนของลานจอดรถที่เหลือนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีในส่วนถัดไปกันต่อนะเพราะในส่วนนี้ก็จะไม่มีอะไรใหม่นะคือวิธีการก็จะคล้ายๆกับที่เคยทำผ่านๆมา
มาส่วนสุดท้ายของบิลนี้นะครับจะเป็นการทำอาคารจอดรถนะครับคือจะเป็นอาคารติดริมแม่น้ำจะมีชั้นจอดรถประมาณ5ชั้นพร้อมกับมีทางเชื่อมต่อตรงไปยังตัวสเตเดียมได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะแบบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมีใช้พวกโหนดคอนโทรลเลอร์อะไรประมาณนี้และตรงนี้ก็จะพยายามให้มันฟังก์ชันด้วยให้มันดูมีการใช้งานจริงนะครับส่วนตัวอาคารที่ติดกับตัวอาคารจอดรถก็จะมีใช้วิดีโอทรอนแพ็กและจะมี Wilhelms High Center ที่เป็น Parking Building นะครับโดย Asset อันแรกเนี่ยผมจะมีการนำมาแปลงเป็นแบบ PO แล้วก็มาประยุกต์แต่งไว้เป็นฟาซาดด้านหน้าของอาคารจอดรถนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนทำในพื้นที่นี้เนี่ยมันไม่เท่ากันและแคบด้วยโดยเฉพาะการทำถนนเข้าไปเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้ผมก็เคยลองทำไปหลายรอบอยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้มันยัดลงในพื้นที่แคบๆและชันแบบนี้ได้ในนี้ก็อาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับบางคนแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งในผลลัพธ์ก็ตามนี้เลยนะครับส่วนที่เหลือหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพาร์ทตกแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็เก็บรายละเอียดส่วนอื่นๆนะครับเพื่อให้บิลนี้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ได้ทำไปในวันนี้นะครับส่วนบิลต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบาย